พืชระยะสั้นที่ทำกำไรได้ไวนะครับถ้าใครไม่อยากปลูก3 เดือน4 เดือนปีนึงหรือว่าครึ่งปีแบบนี้นะครับแล้วก็รอไปขายได้รอบเดียวแบบนี้มันจะมีพืชกลุ่มที่มันเป็นพืชระยะสั้นนะลองไปหาดูก็ได้นะครับมันจะเป็นกลุ่มผักซะส่วนใหญ่นะครับผักที่เรากินกันอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยพวกนี้ซื้อง่ายขายคล่องปลูกไวทำกำไรได้ง่ายนะครับคือมันมีสั้นแบบ4 วันจนถึง60 วันนะครับระยะสั้นจริงๆเนี่ยก็เป็นพวกเมล็ดงอกนะครับถั่วงอกอะไรแบบนี้หรือว่าพวกต้นอ่อนต่างๆต้นอ่อนทานตะวันนะครับพวกนี้ได้หมดหาตลาดพวกเฮลตี้นะครับหาตลาดคนรักสุขภาพหรือว่าตลาดแบบคอนโดเขาซื้อนะเขาซื้อหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาชอบแล้วมันง่ายมันทำกินอร่อยนะครับอย่างพวกเมล็ดงอกๆพวกนี้นะครับสารอาหารมันสูงเนาะคือส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะเขาจะไปทำพวกสลัดนะครับบางคนก็รักสุขภาพเนาะเขาไปออกกำลังกายกันมาเนี่ยเขาก็จะราดน้ำสลัดนิดหน่อยนะครับแค่นั้นเองนะเขากินแค่นั้นนะครับไม่ยุ่งยากเลยส่วนใหญ่พืชระยะสั้นพวกนี้มันจะไปไวนะครับแล้วก็การปลูกไม่ได้ยุ่งยากปุ๋ยเป๋ยอะไรก็ใช้น้อยนะครับอย่างพวกผักบุ้งจีนพวกนี้ขายได้ง่ายๆนะครับลองไปหาดูนะในตลาดบางทีเราปลูกไปแล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าของเราอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะครับแล้วพวกผักบุ้งพวกนี้มันถอนต้นเนาะถอนรากติดไปด้วยเขาชอบเพราะว่ามันเก็บได้นานนะครับกว่าลูกค้าจะมาเจอเขาอีกทีเนี่ยสบายเนี่ยจะเอาไปส่งก็ได้หรือให้เขามารับก็ได้อันนี้แล้วแต่ตกลงเลยนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอตลาดจะอยู่ที่ตัวอำเภอนะครับพวกนี้ผักบุ้งขายง่ายบางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีนะครับบางร้านก็หาเจ้าประจำไม่ได้ลองไปหาดูนะลองไปคุยกับเขาดูนะพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาต้องการนะครับไม่ใช่ว่าเห็นเขาวางแผงอยู่แล้วก็รอให้เขาทักอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเราต้องเข้าหาเนาะเปลี่ยนชีวิตมาหลายคนแล้วนะครับผักบุ้งจีนเนี่ยเพราะว่าระยะการปลูกมันสั้นนะครับ20 วัน25 วันเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยตัดขายได้เลยดึงขายถอนขายได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักแบบเนี้ยกวางตุ้งแบบนี้นะครับพอๆกันเลยระยะเวลาในการปลูกนะครับไม่ก็เป็นพวกผักสลัดพวกผักกาดหอมอะไรแบบนี้เดือนครึ่งได้เก็บได้เกี่ยวนะครับหรือว่าพวกผักชีก็ได้แต่ผักชีจะนานขึ้นนิดนึงนะผักชีมันจะอยู่ประมาณ2 เดือนนะฮะส่วนอีกตัวนะผมเคยทำแล้วผมพลาดไอตัวนี้คือจริงๆกำไรมันสูงมากนะครับจะเป็นพวกต้นหอมหอมแบ่งนะฮะเคยได้ยินไหมที่เรามาใช้กันตามบ้านนี่นะครับตัวหอมแบ่งเนี่ยจริงๆมันมีหลายพันเนาะแต่ตอนนั้นผมไปเอาพันธุ์ที่อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็มาปลูกเนาะคือไร่นึงเนี่ยถ้าได้ราคานะคุยกันเป็นแสนนะครับช่วงที่ราคาแพงๆมันจะอยู่ช่วงประมาณมกราเพราะฉะนั้นเวลาที่เราปลูกเนี่ยก็จะปลูกประมาณพฤศจิกานะครับประมาณนี้พฤศจิกาปลายพฤศจิกาเพื่อที่จะเอาไปขายช่วงมกรานะครับช่วงนั้นน่ะมันจะมีเทศกาลอะไรต่างๆเนาะแล้วก็จะมีการขาดแคลนของหอมนะครับไปไล่ดูกราฟก็ได้ไปไล่ดูราคาย้อนหลังก็ได้นะครับมีเว็บให้ดูนะเว็บตลาดไทยเว็บตลาดสี่มุมเมืองแบบนี้นะครับมาดูย้อนหลังได้ลองเคยคลิกเข้าไปดูไหมลองกดเข้าไปดูนะครับเนี่ยข้อมูลของเราทั้งนั้นนะครับเราสามารถที่จะเอามาจัดการเอามาเรียบเรียงแล้วก็วางแผนในการปลูกได้หมดเลยเราอยากได้แพงช่วงไหนแล้วก็คำนวณเวลานะครับแล้วก็ย้อนกลับไปแล้วไปปลูกช่วงเดือนนั้นนะครับอย่างถ้าเราจะขายมกราเงี้ยพืชตัวนี้มันใช้เวลาปลูก2 เดือนอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไปย้อนปลูกสักพฤศจิกาเนี่ยเราก็จะได้ช่วงเวลานี้มาเดือนมกราเนี่ยตอนนั้นที่ผมดูนะช่วงที่แพงนะมันจะอยู่ประมาณอาทิตย์สุดท้ายนะครับประมาณวันที่20เป็นต้นไปจนถึง25อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปปลูกเห็นไหมมันสามารถคำนวณได้นะครับแต่ตอนนั้นน่ะปลูกเสร็จช่วงปลายเดือนธันวาคมบ้านผมน้ำท่วมนะครับท่วมหมดเลยท่วมตรงนั้นนะครับแล้วก็ท่วมไม่นานนะมันท่วมประมาณสัก4 วัน5 วันเนี่ยแต่ว่าหอมเนี่ยมันเน่าหมดเลยนะครับมันเลยไม่ได้ขายนะเวลาจะขายเราเอายกจากตรงนั้นนะครับเข้าตลาดกลางได้เลยใกล้ๆที่ไหนไปที่นั่นนะครับทั้ง4 มุมเมืองเนาะแล้วก็ทั้งตลาดไทยนะครับอย่างภาคเหนือก็มีอยู่2 ตลาดนะครับคือตลาดล้านเมืองตลาดใหญ่ๆที่เชียงรายนะครับตลาดหนึ่งนะและอีกตลาดก็เนี่ยข้างกาดหลวงเนี่ยนะครับเอาไปขายตรงนั้นก็ได้เนาะใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับส่วนภาคอื่นผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีตลาดกลางแบบนี้ที่ไหนบ้างเนาะตลาดค้าส่งแบบนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยเอาไปลงตรงภาคกลางนะครับตรงตลาดไทยก็จะได้ราคาโอเคนะครับใครไม่เคยลองเข้าไปนะตลาดไทยมันจะวนรถนะครับลองเข้าไปดูก็ได้ครั้งแรกมันจะงงๆหน่อยนะฮะแต่ระบบเขาค่อนข้างโอเคนะตลาดล้านเมืองก็เหมือนกันที่เชียงรายนะครับอันนั้นระบบโอเคเลยสามารถเอารถเข้าไปจอดตรงนั้นได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเลยจอดหน้าร้านคุยกันแบบหลังรถอะไรอย่างนั้นเลยนะครับตลาดใหญ่เพราะว่าเขาทำใหม่แล้วระบบจัดการเขาค่อนข้างดีนะครับมีทุกพืชทุกผักนะครับใครอยากเล่นตัวไหนใครอยากลองตัวไหนเนี่ยลองไปดูราคาก่อนได้มันจะมีกราฟอยู่นะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยตลาดไทยนะครับแล้วก็มันจะมีราคาบอกนะครับเงี้ยผมก็หาดูจากแบบนี้นะครับดูย้อนหลังไปสัก2 ปี 3 ปีก็ได้นะครับจะได้ดูระยะเวลาว่า
มันจะออกช่วงไหนราคามันดีช่วงไหนเราจะได้วางแผนปลูกได้ถูกนะครับแบบนี้เรายังพอมีลุ้นที่จะได้ราคานะครับถ้าใครเล่นตลาดผักนะไปดูแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครเล่นไม้อย่างอื่นไม้ผลไม้ยืนต้นหรือใครจะปลูกพวกผักระยะสั้นส่งแถวละแวกอำเภอเนี่ยนะครับดูประกอบไว้นะเพราะราคายังไงมันก็ไปดีดอยู่ที่ราคากลางนะครับตลาดในอำเภออาจจะราคาต่ำลงมานิดนึงแต่ว่ามันเป็นราคากลางอยู่แล้วนะครับคือกราฟเนี่ยมันสมมติว่ากราฟราคาเขาขึ้นเนาะราคามันแบบสมมติว่าดีดไปที่กิโล50เนี่ยในตลาดอาจจะเหลือสักกิโล45เนี่ยนะครับเราก็จะได้ดูช่วงดูเล้งถูกนะครับอย่าสักแต่ว่าปลูกเสร็จขายอย่างเดียวนะครับหาอย่างอื่นมาประกอบด้วยถ้ามันแพงมากๆแล้วของเราเยอะจริงๆหรือว่ารอบๆบ้านเราก็ปลูกเหมือนกันเนี่ยก็รวมตัวกันไปส่งที่ตลาดกลางนะมันจะได้ราคาอีกราคาหนึ่งนะครับพวกพืชระยะสั้นเนี่ยเปลี่ยนชีวิตมาหลายคนแล้วนะเห็นแบบนั้นนะครับถั่วงอกเนี่ยไม่กี่วันเองนะพลิกชีวิตกันมาเยอะแล้วนะครับขอแค่จับจุดถูกขอแค่คลำถูกจุดนะครับแรกๆมันก็จะใหม่ๆเนาะเราก็จะเกรงๆนะครับไม่รู้จะปลูกอะไรไม่รู้จะทำอะไรนะครับลองไปเดินดูในตลาดก่อนก็ได้ผักที่เราอยากซื้อผักที่เราอยากกินช่วงนั้นเนี่ยอันไหนมันขาดแล้วไปเดินดูร้านไหนมีบ้างร้านไหนมันมีเยอะร้านไหนมันมีน้อยนะครับผักตัวไหนไม่ค่อยมีผักตัวไหนที่มันคนกินเยอะแต่ว่าของมันขาดแบบนี้เราอาจจะปลูกแล้วก็เอาไปแทรกได้นะครับหรือบางคนปลูกมาเสร็จเนี่ยไม่ได้ขายผักนะขายเมล็ดนะครับอย่างพวกผักสลัดเนี่ยเมล็ดแพงมากนะนับเม็ดใส่กันเลยนะครับขาย100 เม็ดก็คือ100 เม็ดนะบางทีอาจจะเผื่อแบบ102 เม็ดอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้เลยนะพวกผักสลัดพวกผักกรีนโอ๊กเรดโอ๊กอะไรพวกนี้บางคนก็ขายกล้าต้นกล้าเนี่ยกล้าพริกกล้ามะเขือเทศมะเขือพวงนะครับขายได้หมดนะพวกนี้สามารถส่งได้ด้วยนะครับลองไปพิมพ์ดูก็ได้นะใครที่ยังแบบลังเลสงสัยอยู่นะครับเข้าไปในแอปแอปที่เราเคยซื้อของเนี่ยฮะแอปที่เราซื้อของกันอยู่บ่อยๆแล้วก็พิมพ์ดูนะครับกล้าพริกกล้ามะเขือถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้มีขายหมดนะครับแล้วลองดูว่าเราสู้เขาได้หรือเปล่าลองคำนวณดูว่าถ้าเราแพ็คเนี่ยเราจะแพ็คประมาณกี่บาทอย่างเงี้ยนะครับบวกค่าส่งไปค่าส่งเท่าไหร่บวกเข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็มาคำนวณดูต้นทุนกับราคาขายนะครับจริงๆมันราคาขายมันตีฟอร์มเดียวกันได้หมดนะครับก็ตีราคาเท่ากันหมดนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ขายราคากลางนะไม่ได้ขายแบบราคาแบบโอ้โหหั่นเฉือดเฉือนกันนะครับเพราะว่าถ้าคำนวณต้นทุนกับราคาขายแล้วเนี่ยมันจะอยู่เล้งเดียวกันหมดนะครับราคาเดียวกันเลยไม่ต้องไปลดไม่ต้องไปหั่นเลือดตัวเองขนาดนั้นนะครับคือทุกอย่างมันมีต้นทุนเนาะทั้งต้นทุนการผลิตต้นทุนวัสดุนะครับรวมถึงต้นทุนเวลานะครับอย่าลืมบวกค่าแรงของเราเข้าไปด้วยนะอีกอย่างการปลูกพืชระยะสั้นนะครับพวกโรคแมลงเนี่ยมันยังมาไม่ทันมันได้เกี่ยวกันไปก่อนนะครับแมลงเนี่ยกำลังจะลงพรุ่งนี้มาหายละอย่างเงี้ยนะครับเราตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียนะข้อดีเนี่ยมันก็หลายอย่างนะครับคือมันได้รอบไวจริงๆเนี่ยข้อดีหลักๆเลยนะครับมันได้รอบไวมันขายไวนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันเหนื่อยอันนี้เหนื่อยจริงนะครับไหนจะหว่านไหนจะเพาะไหนจะปุ๋ยไหนจะดูแลอะไรเรื่องนี้ปกติไหนจะตัดนะครับตัดแพ็คขายส่งนะครับเหนื่อยแต่จริงๆมันคุ้มนะเพราะมันได้รอบไวเราสามารถที่จะขยายตัวได้ไวนะครับมันสเกลได้ถ้ามันสเกลแล้วมันเพิ่มขนาดได้เพิ่มขยายสวนได้เนี่ยมันสบายนะครับมันต่อยอดได้ไวอาจจะเหมาะกับคนอายุน้อยๆนะหรือคนที่พอมีพื้นที่มีกำลังนะครับอันนี้ใช้ได้ส่งได้นะครับแต่ถ้าเกษียณมาแล้วมาแบบทำพืชระยะสั้นอันนี้จะเหนื่อยนิดนึงนะก็ลองดูนะครับลองจับดูอันไหนมันเหมาะกับเราอันไหนไม่เหมาะนะครับทุกคนมันไม่เหมือนกันนะผมพูดตรงๆนะครับบางคนเหมาะกับพืชระยะสั้นบางคนเหมาะกับพืชสมุนไพรบางคนเหมาะกับพืชระยะกลางบางคนเหมาะที่จะปลูกพืชไร่พืชสวนนะครับบางคนก็เหมาะกับไม้ยืนต้นลองปลูกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันเจอตัวเองเดี๋ยวมันคลำหาได้เองนะครับอย่างบางคนเนี่ยปลูกมาหมดละทั้งชีวิตปลูกมาทุกอย่างไม่เจอนะผิดหวังซ้ำๆมาเรื่อยๆนะครับสุดท้ายมาเจอดอกไม้อย่างเงี้ยมีนะครับเยอะด้วยอย่างดอกกุหลาบอย่างเงี้ยบางคนปลูกแล้วโอ้โหรุ่งอัดออนไลน์ยิงแอดกันโอ้โหกระจายเลยนะครับบางคนก็ไลฟ์สดขายอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันเจอเองนะลองปลูกไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราจับจุดได้จุดนึงนะเดี๋ยวมันขยายต่อได้เองนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะไปคลำเจอเมื่อไหร่มันอยู่ที่ว่าเราจะขนขวายไหมหาไหมนะครับผักทุกผักเนี่ยมันมีคนต้องการพืชทุกชนิดมีคนอยากได้นะครับอยู่ที่เราเนี่ยจะเปิดตัวเองมาเจอหรือเปล่านะครับจะเปิดเผยสวนจะเปิดเผยสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยให้ลูกค้าได้เจอได้มากน้อยแค่ไหนนะครับยิ่งลูกค้าเจอเราเยอะยิ่งคนเห็นเรามากขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเจอกันมันก็มีโอกาสที่เขาจะมาซื้อกับเรานะครับทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งอะไรพวกนี้ขายได้หมดเลยบางคนก็ผสมดินขายบางคนก็เอาหินมาแพ็คขายนะครับพวกหินภูเขาไฟหินลาวาแบบนี้นะครับสั่งมาเป็นล็อตสั่งมาเป็นกระสอบแล้วก็มาแพ็คเล็กๆขายได้หมดเลยเห็นไหมมัน
ไปได้หมดไปได้ทั่วนะครับการเกษตรเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้โลกมันค่อนข้างเปลี่ยนอากาศมันก็ร้อนขึ้นอุณหภูมิมันก็ปรับมันก็เปลี่ยนเอลนิโญลาดินญาบ้างอะไรบ้างการขาดแคลนของอาหารรวมถึงการขาดแคลนของพืชแต่ละชนิดการขาดแคลนของสมุนไพรพื้นที่ป่าลดลงแบบนี้นะครับถ้าเราพอมีพื้นที่นะลองปลูกลองเพาะลองขยายดูนะครับบางพืชเนี่ยหายากมากนะบางพืชมีเฉพาะพื้นถิ่นเรานะครับบางพืชบางพันธุ์เกือบจะสูญพันธุ์ก็มีนะการที่เราปลูกการที่เราขายมันก็เหมือนกับการที่เราอนุรักษ์ไปในตัวนะครับอย่างเล็บคุดเนี่ยอย่างผักแปมอย่างเงี้ยนะครับผักแปมเนี่ยถ้าไปทางภาคกลางแทบไม่เจอแล้วนะครับเหลือแค่บางบ้านเนาะอย่างทางภาคเหนืออาจจะยังเยอะอยู่นะครับอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอย่างใบเหลียงภาคใต้พรึบใช่ไหมครับภาคเหนือไม่มีเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเอาลองมาปลูกดูบางคนก็ชอบกินบางคนก็ชอบทานบางคนย้ายถิ่นฐานมานะครับเขาก็อยากจะกินอาหารท้องถิ่นของเขาที่เขาเคยทานที่เขาเคยกินนะครับเขาชอบนะบางคนย้ายมาจากภาคใต้นะครับมาภาคเหนือเนี่ยหาสตอกินหาใบเหลียงมาทานอย่างเงี้ยเคยเจอเยอะนะแถวตลาดก็เยอะเหมือนกันนะครับสตอฝักหนึ่งก็โอ้โหหลายบาทหลายตังค์นะ30-50มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลองดูนะลองปลูกดูอาจจะปลูกพืชท้องถิ่นก่อนก็ได้หรือใครช่ำชองใครชำนาญแล้วเนี่ยไปปลูกพืชต่างถิ่นนะครับพืชต่างถิ่นจะได้เงินเยอะกว่าแต่นะครับก็จะเหนื่อยกว่านิดนึงนะด้วยความที่มันเป็นคำว่าต่างถิ่นนะครับอุณหภูมิความชื้นความต้องการมันจะต่างกันนะครับลองดูก็ได้เราจะได้รู้เราจะได้ช่ำนะครับลองเยอะๆพอมันพลาดเยอะๆหรือมันปรับหรือมันจูนเข้าหาความเป็นตัวของตัวเองมันจะปรับมันจะจูนไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับอย่าไปกลัวที่มันจะล้มนะครับเดี๋ยวมันมาเองอยู่ที่เรานะครับเปิดตัวออกมาแสดงออกมานะครับใครที่คิดจะทำอะไรอยู่เนี่ยลองเริ่มทำดูก่อนเล็กๆก่อนนะครับพอมันเริ่มขยายตัวเนี่ยเดี๋ยวมันมาเองนะครับเดี๋ยวเราไปแสวงหาวิธีมาจนได้แหละว่าจะขายแบบไหนว่าจะหายังไงนะครับทุกคนมีของในตัวหมดนะเกษตรกรไม่ใช่ว่าเรียนน้อยแล้วจะแบบโอ้ไม่เก่งไม่ฉลาดไม่ใช่นะครับทุกคนมีความฉลาดในตัวทุกคนมีความเก่งในตัวที่ขาดไปมันคือแค่โอกาสนะครับพยายามสร้างโอกาสใหม่ขึ้นมาเนาะบางโอกาสเราอาจจะหลุดมือไปแล้วช่างมันทิ้งมันไปนะครับมันยังเหลือโอกาสใหม่ที่มันอยู่ข้างหน้าอีกเยอะนะครับอย่างออนไลน์แบบเนี้ยเราเปิดตัวเองออกมาได้น้อยได้มากแค่ไหนเราเปิดสวนของเราออกมาให้คนได้ดูได้สักกี่คนเองนะครับมันยังเหลือโอกาสอีกเยอะเห็นไหมเพิ่มโอกาสตรงนี้นะครับสร้างโอกาสตรงนี้โลกออนไลน์มันไม่ได้น่าอายนะครับโลกออนไลน์เนี่ยสร้างคนเปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกทุกคลิปย้ำทุกคลิปนะครับว่าเปิดตัวเองในโลกออนไลน์เปิดสวนตัวเองในโลกออนไลน์นะครับทุกแพลตฟอร์มมีกี่แพลตฟอร์มลงไปให้หมดนะครับทำเป็นภาพได้ทำเป็นภาพถ่ายรูปลงได้ถ่ายรูปลงนะครับถ่ายวิดีโอเป็นถ่ายวิดีโอลงนะครับไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปแชร์นะครับแล้ววันหนึ่งเราจะเจอเส้นทางของตัวเองเราจะเจอลูกค้าของตัวเองนะครับ